ที่นครราชสีมานะคะโดยเฉพาะที่อำเภอสีคิ้วหลายหน่วยงานก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือราษฎรที่ประสบเหตุวาตภัยค่ะก็ได้เกิดพายุฤดูร้อนนะครับพัดถล่มบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ 4 ตำบลของอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาก็ประกอบไปด้วยตำบลวังโรงใหญ่นะฮะตำบลสีคิ้วตำบลมิตรภาพและก็ตำบลกุดน้อยนะครับส่งผลให้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะครับริมถนนมิตรภาพนี่พังเสียหายเสาไฟฟ้าหักโค่นล้มแล้วก็บ้านเรือนประชาชนพังเสียหายรวมจำนวน 41 หลังคาเรือนทีเดียวครับทางด้านนายวิเชียรจันทราโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นและได้นำถุงยางชีพของเหล่ากาชาดจังหวัดไปช่วยเหลือให้กับประชาชนผู้ประสบภัยทั้ง 41 หลังคาเรือนพร้อมทั้งสั่งการให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสีคิ้วเร่งซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่หักโค่นและให้เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นำวัสดุอุปกรณ์ไปดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะครับทั้งนี้ในช่วงเดือนเมษายน 2519 นะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาก็ได้รับรายงานความเสียหายจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มแล้วในพื้นที่16 อำเภอจากทั้งหมดใน32 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมานะครับมีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายแล้วกว่า 270 หลังคาเรือนโดยขณะนี้ทางกองทัพภาคที่ 2 ครับได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารออกไปช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ออกไปช่วยเหลือชาวบ้านผู้ประสบภัยเช่นเดียวกันนะครับทางนี้ก็ได้สั่งการให้ทุกอำเภอเฝ้าระวังสถานการณ์จากพายุฤดูร้อนที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ด้วยนะครับ